ผมคิดว่านะครับการพัฒนาสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยผมว่ามันง่ายไม่ต้องไปศึกษาใหม่เลยเราเอาภูมิปัญญาเขาที่เขามีอยู่แล้วเอาเหมือนเดิมแต่เรามาต่อยอดในเรื่องของแปรรูปก็ได้นะครับเราก็มีความภูมิใจที่ลูกสนใจกลับมาเป็นเกษตรกรเหมือนกับพ่อมาสืบสานต่อยอดงานของเราพอต้นมาทำเขารู้โซเชียลอะไรเยอะด้วยเนาะมันก็ไปได้ดีกว่าที่พ่อแม่ทำอยู่ตอนนั้นอายุ18ก็ไปเรียนที่กรุงเทพพอไปเรียนก็อยู่ยาวเลยหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะที่บ้านเนี่ยทำสวนทำอะไรไปเยอะอยู่ก็ไม่มีใครมาต่อยอดผมเองก็กะไว้อยู่แล้วว่าตั้งใจว่าจะกลับบ้านนั่นแหละครับตอนอายุ30พอถึงอายุ30ก็กลับมาทำธุรกิจที่บ้านสำหรับฤชภูมิเมืองหลวงไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางผ่านในชีวิตแต่เป็นพื้นที่บ่มเพาะความคิดและประสบการณ์ให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแรงและแข็งแกร่งพร้อมกลับมาต่อยอดงานด้านการเกษตรของที่บ้านและพัฒนาแผ่นดินถิ่นเกิดตอนผมไปเรียนกรุงเทพใหม่ๆแกก็เริ่มปลูกแก้วมังกรพอปลูกแก้วมังกรเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มมีเครือข่ายญาติรวมตัวกันปลูกอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะกลับมาช่วยแกได้เอาความรู้ความสามารถที่เรามีมาช่วยแกได้นะครับแก้วมังกรเป็นพืชวงเดียวกับกระบองเพชรมีพื้นเพดั้งเดิมอยู่ที่เม็กซิโกเล่ากันสืบว่ามีบาทหลวงชาวฝรั่งเศสนำเข้ามาที่เวียดนามเมื่อ100 กว่าปีก่อนจากนั้นก็เริ่มเป็นผลไม้ที่แพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แก้วมังกรมีไฟเบอร์สูงเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระเสริมลำไส้และระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงแก้วมังกรเป็นพืชที่แก้ตัวได้พี่พืชชนิดอื่นเก็บทีเดียวหมดแต่แก้วมังกรเก็บได้ตลอดเก็บได้ทั้งฤดูกาลนะฮะรอบนี้ออกน้อยบิ้วรอบหน้าใหม่รอบนี้ออกน้อยเอาเดือนหน้าใหม่เดือนหน้าว่ากันใหม่แล้วผลผลิตมันมีต่อเนื่องแม้แก้วมังกรจะเป็นพืชที่ขึ้นได้ในดินทุกชนิดและปลูกได้ทั่วประเทศมีต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงการดูแลไม่ยุ่งยากไม่ชอบน้ำขังรดน้ำเพียงปีละ3 ครั้งใส่ปุ๋ยเปิดตาดอกและปุ๋ยคอกปีละครั้งแต่จุดอ่อนของแก้วมังกรก็คืออายุการเก็บรักษาเพียง 10-14 วันเท่านั้นซึ่งหมายความว่าหลังจากการเก็บเกี่ยวจะมีเวลาส่งตลาดไม่ถึง2 สัปดาห์ทำให้ไม่สามารถต่อรองราคากับพ่อค้าที่มารับซื้อได้ผลผลิตเนี่ยของเรามีเยอะตอนนั้นออกมาเยอะมากนะครับพอออกมาเยอะมากเนี่ยราคาตกคราวนี้ครับรับน้องเลยคนบ่ปลูกนักก็ราคาก็ดีกันนี่มีคนปลูกเยอะเข้าไปเยอะๆเข้าไปก็เมก้ามาเขาหันมันเยอะเขาก็อันนี้ราคามันก็ตกไงเพราะว่าเขาหันผลผลิตมันเยอะไงเขาก็ต้องเอาราคาลงก็เลยรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกะจะคานราคากับพ่อค้าถ้าเรารวมกลุ่มได้เนี่ยพ่อค้าไม่ต้องไปเล่รับแต่ละสวนคือว่าเรารวมกันขายทีเดียวถ้าแตกกันเนี่ยแย่งกันขายแล้วราคามันตกต้องต่อรองราคากันราคาก็ขึ้นได้ถึงจะตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่เส้นทางความผกผันของแก้วมังกรก็ยังไม่จบแค่นั้นปี 2558 เป็นปีที่แก้วมังกรไม่ได้ขนาด
คือลูกเล็กกว่าที่ตลาดต้องการ นี่คือหนึ่งในบทเรียนที่ต้อนรับการกลับมาอยู่บ้านในปีที่ 2 เบอร์สวยๆยัง5 บาทเลยยิ่งลูกสุกนะครับลูกสุกกับลูกเล็กเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าไม่รับตัดสุกมาเนี่ยพ่อค้าไปวางมันเชลฟ์ไลท์มันน้อยนะมันอยู่ได้ไม่กี่วัน ลูกเล็กเขาก็ไม่เอาเมื่อก่อนนี้ทิ้งกันเป็นลำรถนะครับเยอะมาก ข้อจำกัดของแก้วมังกรก็เป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้เกษตรกรอย่างฤชภูมิต้องเผชิญ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญของแก้วมังกรคืออายุการเก็บรักษาหลังการเก็บเกี่ยว ดังนั้นหากคิดจะต่อยอดธุรกิจให้ผลผลิตไปได้ไกลต้องก้าวข้ามข้อจำกัดนี้ไปให้ได้ คิดแล้วก็ปรึกษากับทางครอบครัวไปแล้วว่าทำยังไงให้แก้วมังกรอายุมันยาวๆเราจะได้ส่งออกได้หรือทำอะไรได้ พอดีมีจังหวะหนึ่งที่ว่าโรงงานอบแห้งที่ลำพูนเขามาขอซื้อแก้วมังกรไปอบทางบ้านก็เลยสนใจคิดแล้วก็ไปงั้นเราตามไปดูขึ้นรถเลยไปลำพูนเลยพอไปถึงลำพูนปุ๊บเขาก็บอกกับเราอยู่ว่าอบอย่างนี้ต้องฝานแบบนี้แล้วพอดีว่าโรงอบที่เขาอบเนี่ยเขาทำเครื่องขายด้วย เราก็เลยถามพี่เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่เขาก็บอกมาว่า 500,000 โอ้โหตายแล้วตังค์ไม่มี 500,000 ทำยังไงกันดีคิดหนักเลยเพราะผมเองก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านใหม่ๆนะครับรายได้ก็ยังไม่ได้มีมากเมื่อก่อนก็มีรายได้แค่แก้วมังกรสดอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับก็เลยลงหุ้นกันครับทีแรกลงหุ้นกัน8 คนก็จะมีญาติพี่น้องกันนะครับมีผมมีพ่อแม่พี่น้องน้าอาเนี่ย500,000 หาร 8นะครับกว่าจะซื้อเครื่องได้เนี่ย5 เดือนครับกว่าเขาจะมาติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเวลาเกือบปีปัญหาไม่ได้แก้ได้เพียงแค่การซื้อเครื่องมือราคาแพงแต่ประสบการณ์และเวลาคือหัวใจสำคัญของการอบแก้วมังกร คือว่าเราไปซื้อเครื่องอบเขาเราก็ถามสูตรเขามาด้วยเขาก็บอกว่าใช้ความหนาเท่านี้นะใช้ความร้อนเท่านี้เวลาเท่านี้พอมาลองจริงมันไม่ใช่ครับอบเสร็จปุ๊บอุณหภูมิเท่านี้เสร็จไม่ได้ยังไงก็ไม่แห้งครับอบวันแรกนี่คือไม่แห้งยังไงก็ไม่แห้งเหนียวบ้างหนึบบ้างมันแฉะบ้างบางอันก็แห้งเกินมันไม่ได้มาตรฐานคือว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันจะต้องหนาสักเท่าไหร่แต่เรายังไม่มีอุปกรณ์ที่มันให้มันหนาเท่ากันได้นะครับเราก็ใช้มีดปกติเนี่ยฝานกะเอากว่าจะหั่นฝานก็จะหั่นได้เนี่ยลองผิดลองถูกมาเนี่ยเป็นปีนะครับสำหรับเครื่องนะกว่าจะรู้ใจเขาเนี่ยใช้เวลาประมาณ3 ปีก็พอของเริ่มขายได้นะครับสิ่งที่ตามมาคือมาตรฐานเราต้องมีครับลูกค้าก็ต้องขออย.จากโรงงานเดิมที่เราใช้เป็นโรงงานเปิดโล่งก็ต้องมาเป็นมิดชิดต้องทำโรงงานใหม่ทำอะไรใหม่ก็ต้องใช้เงินทุนนะครับไม่ว่าจะอุปกรณ์อะไรก็ต้องใหม่หมดวันที่ต้องก้าวข้ามไปให้ไกลกว่าเดิมเงินทุนเป็นเรื่องที่สำคัญมากหลังจากเครื่องอบผลไม้เครื่องแรกที่ระดมหุ้นกันกับญาติธกส.คือแหล่งทุนสำคัญที่จะช่วยให้ความฝันของฤชภูมิและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านถิ่นติดปีกบินการเข้าถึงเงินทุนทำให้ขยายเครื่องอบได้ถึง3 เครื่องธ
ทำห้องเย็นไว้เก็บแก้วมังกรสดหลังการเก็บเกี่ยว และอบได้ถึงวันละ 1,000 กิโลกรัมสด และออกมาเป็นแก้วมังกรอบแห้ง 100 กิโลกรัมต่อวัน พอดีเราเป็นแปลงใหญ่ด้วย เราก็ได้รับเงินทุนจากธกส.นะครับในโครงการ1 ล้านเสียดอก100ต่อปีกู้มาก็มาขยายโรงงานทำห้องเย็นมาทำโรงงานใหม่ซื้อเครื่องใหม่อีกส่วนหนึ่งก็ใช้เป็นเงินหมุนเวียนในการทำธุรกิจนี้ครับผม นโยบายสำคัญของธนาคารเนี่ยก็ให้ทุกสาขานะครับเรามาสนับสนุนกิจกรรมพวกนี้กับกลุ่มให้เกิดขึ้นเยอะๆเพราะว่าเรามองว่าจะเป็นหัวขบวนในการที่จะจัดการส่งเสริมการผลิตทางด้านการเกษตรจัดการทางด้านผลิตผลมุ่งไปสู่การตลาดเนี่ยนะครับซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยก็จะไปตอบโจทย์เรื่องของการสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในชุมชนเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเราตามใจพ่อค้าเดี๋ยวนี้เราเป็นคนตั้งราคาเองว่าผมเอาราคานี้คุณซื้อไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องทิ้งแล้วเพราะว่ามันตลาดเราไม่ห่วงแล้วทีนี้เพราะว่าเรื่องตลาดเรื่องเขารับซื้อหมดแล้วเครื่องผัดอบแห้งพวกนี้ซื้อทั้งวันลูกเล็กๆเราก็สามารถอบได้ดีใจขนาดเลยอ่ะที่แบบมันมีตู้อบแล้วก็เจ้าสวนก็มีกำลังใจยิ่งยังขึ้นมาดูแลสวนขึ้นมาได้แหมเยอะเลยเพราะว่าราคามันพอดีอีเนี่ยบอดีครับที่ว่าเขาต้องการและอีเนี่ยจ้ะเมื่อก่อนสมัยพ่อกับแม่ต้องปลูกส่งขายเองอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้พอต้นมาทำเนี่ยมันมีลูกค้าเขาสั่งมาอยู่ที่บ้านไม่ต้องได้ไปไหนแล้วก็แปรรูปอะไรด้วยก็ได้ส่งทั้งสดทั้งแห้งเนาะเรามีตลาดที่หาไว้ทุกตลาดครับไม่ว่าจะตลาดบนตลาดล่างตลาดกลางตลาดแผ่นเล็กแผ่นใหญ่หาไว้หมดแผ่นใหญ่หลักๆแล้วจะมีอยู่ประมาณ3เจ้าปีหนึ่งจะส่งประมาณ3ตันแผ่นเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณจะมีเจ้าเดียวแต่เขาสั่งเยอะสั่งประมาณ2ตันไม่ได้ทิ้งเลยครับหอมเอ่ยหอมกลิ่นดินรวงทองหอมหน้าบ้านเรา เส้นทางแก้วมังกรอบแห้งกำลังไปได้สวย แต่สถานการณ์โควิดก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นให้กับธุรกิจใดทั้งสิ้น ในเรื่องของวิกฤตผมว่าหลายๆ ธุรกิจก็ต้องเจอนะครับในช่วงของโควิดจากลูกค้าต่างประเทศที่เคยสั่งเขาไม่สั่งของค้างสต็อกเนี่ยเยอะมากพี่เป็นประมาณ 2-3 ตันได้จากวิกฤตโควิดที่ทำให้ออเดอร์ใหญ่ๆหยุดชะงักแต่ฤจภูมิก็ไม่ยอมแพ้เขากับภรรยามองเห็นช่องทางใหม่ในการทำตลาดสร้างแบรนด์ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจเปิดเพจบ้านถิ่นแก้วมังกรอบแห้งเพื่อให้แก้วมังกรบ้านถิ่นเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นเราก็หาช่องทางการขายใหม่นะครับก็จะมีขายแบบออนไลน์ขายแบบหน้าร้านไปฝากร้านขายอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นก็จะมีการสร้างแบรนด์ใหม่ครับแบรนด์ก็ชื่อว่าแอดบ้านถิ่นผมก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าที่บ้านถิ่นมันมีของดีนะคือแก้วมังกรอย่างเงี้ยครับก็เลยใช้ชื่อว่าแอดบ้านถิ่นแล้วก็ทำเพจ Facebook ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่เราไม่เคยทำแล้วก็ขยายตลาดได้ดีขึ้นครับผม
อันนี้ต้องขอบคุณภรรยาผมนะเพราะภรรยาผมเนี่ยเขาชอบทำอะไรกระจุกกระจิกชอบเอานู่นผสมนี่เอานี่ผสมนู่นแล้วก็ทำแบบให้มันสวยๆงามๆนะครับไม่ได้กินเปล่าๆอย่างเดียวอาจจะไปใส่โยเกิร์ตกินอันนั้นกับอันนี้กับอันนั้นเนี่ยเหมือนกราโนล่าเหมือนชาเหมือนอะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มรสชาติการกินมากขึ้นเขาจะชอบทำนะครับแล้วก็โพสต์มันก็มีเสียงกระแสตอบรับที่กลับมาโอเคอยู่ครับ ช่วยเรื่องทำการตลาดค่ะโปรโมทในเพจ Facebook Instagram อะไรพวกนี้ค่ะ หลักๆก็คือจะดูแลหลังบ้านมากกว่า วันนี้ก็ดีใจเนาะที่ลูกชายมาสืบสารต่อเนื่องของธุรกิจในการทำแก้วมังกรเนาะคนงานก็มีงานทำเกือบตลอดปีนะครับตรงนี้เราก็มีความภูมิใจนะว่าเราได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรบ้านถิ่นเรา จากแก้วมังกรต่อยอดสู่การทำธุรกิจแปรรูปผลไม้อบแห้งเป็นเส้นทางของการทำธุรกิจเกษตรที่เพิ่มความมั่นคงให้กับการเป็นเกษตรกรมากยิ่งขึ้น โอกาสมันมาไม่บ่อยมันเข้ามาปุ๊บเราคว้าได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อคิดของผมว่าต้องทำตัวเองให้พร้อมก่อนถ้าไม่พร้อมเนี่ยเวลาโอกาสมาแล้วมันคือเป็นเสียโอกาสไปเลยเนาะสำหรับผมนะครับต้องตั้งใจและอย่าล้มเลิกคนล้มเหลวก็คือคนล้มเลิกทำไปก็อาจจะมีท้อบ้างอาจจะมีแบบเสียใจบ้าง อาจจะมีอุปสรรคมากมายแต่เราอย่างว่าเราต้องเสริมทักษะให้ตัวเองอยู่ตลอดนะครับถ้าเรามีทักษะในการแก้ปัญหาเราก็จะผ่านปัญหาไปได้ด้วยดีถึงมันจะยากหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามเสริมทักษะให้ตัวเองทักษะไหนควรใช้กับตรงไหนอย่างเงี้ยครับผมว่ามีความสุขที่ได้ทำเกษตรนะครับที่ได้ทำอยู่ที่บ้านมีความสุขที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่มีความสุขที่ได้อยู่กับลูกมีความสุขที่ได้อยู่กับชุมชนอยู่กับพี่ป้าน้าอาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำได้ทำในสิ่งที่เรารักเนาะอยากเห็นลูกหลานเกษตรกรเนี่ยกลับมาทำเกษตรจริงๆเพราะว่ามันจะยั่งยืนไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนสานต่อนะครับคุณค่าของมันเนี่ยผมเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เห็นตรงนี้หรอกแต่ว่าพอกลับมาทำอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นเกษตรกรเนี่ยก็เห็นคุณค่าของผืนแผ่นดินครับเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะขายทิ้งไปหมดเลยเพราะว่า แต่เดี๋ยวนี้เขาให้เท่าไหร่ผมก็ไม่ขายเพราะผมมีความสุขในการทำตรงนี้เนาะมีความสุขในการอยู่กับแผ่นดินเราอยู่กับเครือข่ายอยู่กับอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมเนี่ยมีความสุขมากถ้าผมขายไปแล้วผมจะเอาอะไรทำผมก็ไม่รู้ผมไม่อยากขายความสุขตัวเอง ตะวันแสงทองส่องวังพึ่งภูมิปัญญาเลือกสวนไรนาสร้างทำทากทางกี่คนหอบฝันทวนทางหวนคืนมาสบแผ่นดินบ้านเราหอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทอง